โยม โยมพอจะจำโกรกของพระขันชัยได้ไหมโกรงคืออะไรเหรอครับโกรงก็คือบริเวณตรงด้ามจับของพระขันชัยนั่นแหละโยมโกรงของพระขันชัยนั้นมีรูปเป็นหน้าการโยมพอจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรหน้าการเป็นสัญลักษณ์ของการเวลาและธรรมชาติของการเวลาคือการไหลไปโดยไม่หมุนกลับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรักโลภโกรธหลงถึงในห้วงเวลาหนึ่งเวลาใดย่อมมาลายหายไปไม่สามารถยึดติดไปได้ตลอดถ้าไม่มีผมเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอครับวงเวียนแห่งกรรมไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้หรอกโยมตลอด1,000 ปีที่ผ่านมาแม่เจ้าโสดายายังคงยึดมั่นในการที่จะครอบครองตัวโยมต่อให้โยมไม่เกิดในชาตินี้ต้องรออีก1,000 ปีแม่เจ้าโสดายาก็จะรอเหมือนดังที่แผนทองรอโยมนั่นแหละแต่ผมกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่โยมแก้ปัจจุบันได้อาตมาคิดว่าโยมน่าจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของพ่อเจ้ายศราชก่อนสิ้นใจและเหตุผลที่เขาเลือกหนทางนั้นเมื่อใดโยมสามารถเรียบเรียงความรู้สึกที่ได้จากความทรงจำเหล่านั้นได้ถึงเวลานั้นพระขันชัยจะมาปรากฏเองโยมรู้สึกอย่างไรกับแม่เจ้าโสดายาโกรธเกลียดหรือสงสารถึงท่านจะคิดว่าข้าร้ายกาจเพียงใดแต่ข้าไม่เคยคิดร้ายต่อท่านข้ารักและภักดีต่อท่านเท่านี้มันยังไม่เพียงพออีกเหรอให้เกิดและตายเป็น100 ครั้งพันหนข้าก็ไม่มีวันเลือกคนที่จิตใจโหดเหี้ยมเยี่ยงเจ้าทำไมผมถึงรู้สึกว่าคุณเศร้าที่ต้องพูดแบบนี้กับคุณโสดายาล่ะยศราชโยมน่าจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของพ่อเจ้ายศราชก่อนสิ้นใจและเหตุผลที่เขาเลือกหนทางนั้นแห่งทองข้าเดี๋ยวนี้พ่อเจ้าแห่งทองพ่อเจ้าพ่อเจ้าทำให้เจ้าต้องเจ็บปวดนะแต่ข้าจะไม่มีวันผิดสัญญาดวงใจของข้าเป็นของเจ้าคุณทำได้แล้ว แอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe เอาไว้นะคะ